เรือมาแล้วตอนนี้น้องข้าวหอมมาแล้วเรือมาแล้วไปมันได้มาแล้วไปดูกันปะน้องเดียน้องโดนัทน้องก็หอมขึ้นเรือเราจะล่องเรือหารักกันไม่มีหรอกไม่ต้องดูคนขับพร้อมหรือยังเด็กๆขอเสียงหน่อยแล้วโอ้ยไปแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้เขาสิไปเที่ยวหาดใหญ่ตอนนี้อยู่แท่งกระจานพี่น้องเอ้ยพี่ย้อนใส่ได้ไหมออกไม่ได้พี่ไม่เอาของเรามาตัวใหญ่มากเป็นครั้งแรกนะครับที่น้องจียันได้ขึ้นเรือน้องจียันไม่กลัวเลยอภัยไปไหนพี่เห็นยี่ป๋อบ้างตอนนั้นเห็นยี่ป๋อไหมไหนยี่ป๋อหอมเรือเข้าไปบุญครับโอ้ครั้งแรกนะครับที่ผมมานั่งเรือแบบนี้เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอหลับฝันล้ำเมอภายใจหลับลงข่าวใดภาพสวยงามเลยครับโอ้เขื่อนแก่งกระจานนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับเขาไปยืนหัวเลยที่ไหนป้าเข้าไททานิคดิเอาไททานิคเขาไปยืนโอ้ฟังลำน้ำโขงยามเมื่อแรงค่ำลงหอม
สนุกไหมโอ้น้ำแตกกระจายเรือครั้งแรกไปไม่มีหลายหม่องนะครับแต่ว่าผมเคยขี่เรือมาขอบขวก็เลยบ่มากับอะไรไปบังคับ แล้วก็กลับ หน้าโอ้ยข้างหลังเป็นไงข้างหลังเป็นไงโอ้ยพวกเขามอเทนโอ้ยนิ่งพี่น้องมึงนิ่งโอ้ลิงคือไรอะลิงมันจะบุกใช่ห้าวะนี่มันลงน้ำได้เหรอทำไมถึงจากแม่คู่โลกจะจากแม่ใส่ต้นไม้โอ้โอ้ก้อนนี่มีสลิงครับน้องก้อนนี่ก็ลิงเหมือนกันครับโอ้ลิงตกสั่งหังสังกิลิงเว้ยมันมีปลาเว้ย นะครับโอ้ภูเขาเมาเทนน้องจียอนข้าวหอมเห็นลิงไหมเอาอยู่ก่อนดีป่ะเฮ้ย มันอยู่กับลิงเหรอ ลิงมันนั่งถ่าที่เข้ามาปล่อยไว้ดีบ่มันก็จะขยายพันธุ์อีกมัน กลับมาต้องมันก็เจ้า นะครับก็เดี๋ยวนี้จะลิงนะครับ เด็ดไม่ได้ไหมครับเยอะเลยอ่ะก็ถามกินไปอีโตน้อง ฮัลโหลไปเพื่อน พูดก่อนเดี๋ยวก่อน อะไรเพื่อน สารมากเลยโอ้ มีแค่ไหม มีแล้วเนาะ มีหรอ มีตัว มีหรอ มันคือกันกับอันเค
รื่องที่ส่วนเท่านั้นนะนี่แต่ว่ามันมีภูเขาตีอยู่เมาเทน โอ้ยเมงเลย เที่ยวกินเกลือผู้บรรยากาศดีมากเลยจียอนน้องก็หอมขี่เรือไปทำบรรยากาศมันดีเหลือเกินกิโลเองเนาะถ้ามานี่ก็100 โลเองนี่ประมาณนี้ก็เยอะหลายกิโลแล้วครับกระโดดข้าวหอม นับโทรศัพท์เองอันเดียวมีเครื่องเดียว น้ำแตกกระจายผมว่าก็มีว่าก็มีครับพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องเด้อโอ้โหโอ้กล่องไอ้พวกนี้ชุ่มไปไกลเลยโอ้อะไรมาไกลเนี่ยนี่กว้างดีครับมันก็สนุกกินแล้วหยาก็มีน่านก็มีโอ้อยากได้อยู่ดี หัวเนี่ยเป็นลักษณะเขาจะว่าปล่อยให้หนาไปมอบานาเตอมอประมาณนี้ก็ไกลกันมากเลยนะครับภาพชัดเจนกล้องภาพชัดเจนนี่ครับในน้ำนี่ปลาก็สิหลายครับเป็นน้ำเขื่อนแฟนก็มีว่ะ เอามาปล่อยเอาเราจะเอามาปล่อยเนี่ยเดี๋ยวยอคุณมาอยู่เป็นเพื่อนลิงนะ หาห้องนี่ ไปลิง แพงเอาครับ
รักเลยฝนเอ้ยฝนเป็นเม็ดฝนที่รินหลังโอ้ชอบมาตรงจุดที่เราขึ้นน่ะที่เราขึ้นเราอ้อมมาครับถ้าขี่อ้อมหมดที่เกาะนี่ต้องใช้อีก2 วันเพราะมันใหญ่มากเลยน้ำมันเปื้อนครับดีจังเลยดีจังเลยอยู่หัวเรือเราจะไปแล้วพี่น้องนี่ครับบรรยากาศอยู่ในกลางแม่น้ำของเขื่อนแก่งกระจานนะครับบอกว่าเลยว่าวิวสวยมากเลยวิวสวยมากเลยครับตอนนี้เราอยู่หัวเรือว้ามวนหลายพี่น้องเลยโคตรเบิ่งน้ำเรือวัดเดี๋ยวหมูเขามายืนแบบไททานิคเปล่าอ๋อคนฟังโอ้เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งเป็นบ้าอีกอย่างก่อนสะพานแขวนครับเป็นจังไหนพี่น้องติดตามเราชมไปเรื่อยๆครับถ่ายกันยาวๆไปเลยพี่น้องบรรยากาศดีมากเลยเป็นยังไงหลังจากที่เขาอยู่การงานเนาะกันเนาะการงานเป็นไงแต่ว่าเดี๋ยวของกว่าผู้นำกับเพื่อนแน่น้อยนึงผู้หลายเติมมันเป็นขัดที่ครั้งแรกผมนะครับมีเรือจำเย็นลมอัศจรรย์ไปอยู่หัวเรือนะไม่เปียกนะเขานั่งบางน้ำไหลมากสิมันกะนี่ก็รู้สึกว่าเราต้องล่องลอยไปเรื่อยๆอีกไม่นานฝั่งถึงฝั่งนะครับแองจะนั่งเดือดแท่งไปนะครับตรงสะพานแขวนที่นั่งนี้เป็นว่ามันมีสะพานแขวนดีๆบอกผมกับคอสแขกที่แขกอาจารย์ซัฟเฟอร์เอาไปเลยอาจารย์ซัฟเฟอร์แล้วเดี๋ยวเสด็จมาแล้วก็จะเสร็จแล้วนะนี่ไม่จะต้องเขาหลอกว่าเขาบอกอย่างทำไมนะฉันจะมาเที่ยววันนี้ตัวจริงเลยโอ้ยน้ำเพื่อนใส่ตามันแล้วนั่งอยู่ที่นั่งใกล้ๆตัวได้ไหมลงเรือมาหารักสักคนรวยหรือจนก็คนเหมือนกันตอนนี้เราถ่ายไป20 นาทีแล้วยาวไปเรื่อยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม YouTube ของผมนะครับผมนั้นอาจจะไม่ค่อยมีสาระอะไรเลยแต่ก็ดีใจนะครับที่ FC ท่านมา
นะครับมาเที่ยวในครอบครัวของเรานะครับค่ะชิดจังครับชิดจังไปเที่ยวแง่อยู่ เฮ้ยไม่ได้อมดีไว้แล้วนี่ปากแก้วน่ะโอ้เกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์อ๋อไปเที่ยวเกาะที่นั่งไงเสียงลมแห้งบ่เสียงคลื่นซัดตามองเห็นไกลสุดขอบฟ้ามีทะเลทุกเวลาแต่ทำไมไม่มีเธอ ขึ้นซัดหาฟังมึงเอาไปลองเลยว่าเกาะนี่สิเรียกเกาะเราเกาะนี่สิไปดิ่งบอกดิ่ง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 เบิ่งหมอลำสิงคุณเสียใจพี่น้องเบิ่งแต่ละเกาะนี่สายตาเขามากเกาะมาหลายเกาะประมาณใจเติมพี่น้องเลยชมบรรยากาศนะครับโอ้นี่เกิดไหมเร่งเพื่อนเราเจอเพื่อนเราแล้วไอ้มาแล้วไปพี่น้องมาแล้วเล่นห้องได้ขึ้นเรือไปเรือว้าลิงเว้ยโอ้ยทางกูนี่กูอยู่นี่หลายเมื่อแล้วทางกูนี่แล้ววะอ้าวขั้นเว้ยโอ้ยกระดิ่งมันโอ้ดิเก่งตัวหน่อยแท้นะครับธรรมชาติมาชมบรรยากาศธรรมชาติครับพี่น้องตรงนี้เตือนนะครับเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็หามเห็นลิงไหมเราจะไปมองอีกเกาะ2 เกาะครับเพราะว่าจะไปมองเป็นสะพานแขนมันว่ามันจะเป็นอีกบ่โอ้ยจะไปขาดสะพานแขนบนนี้โอ้ยนั่นนี่ทั้งหน้าไอ้ทั้งหน้านี่เด้อแต่กินยากันเลยครับผมวันนี้เราใช้กล้อง iPhone 13 Pro Max นะครับโอ้ภาพมันชัดเจนไหมต้นไม้นะครับธรรมชาตินะครับเรามาธรรมชาติกันเป็นคนที่เขาอยู่ทับปักไต่แล้วเนาะเป็นสะพานแขนเวลาน้ำขึ้นนี่มันมีน้ำขึ้นลงป่ะครับบรรยากาศหลายเกาะครับเกาะหลายแห่งเลยครับ
เสียใจพอใจมากเลยอะไรนะโอ้นั่นไงสะพานแขวนเห็นแล้วเสียใจได้สะพานแขวนแล้วนี่นะครับโอ้ยหมดหัวกันตะดินหมดหัวกันนี่น้องไอ้ยางขาดมั้งนี่นะว่าเข้าไปว่ายางตัวนี้เอากันไปสะพานแขวนขามระวังเกาะนี่ไปหาเกาะนั่นมาหาเกาะนี่โอ้ดีโอ้มันดึงใบนอมันดึงใบเอื้อมาแรงๆนี่มันหลอกตาเฮาดิ แบงเลยบ้างแบงเลย มันหลอกตาเฮา มันแกงเย็นเดี๋ยวน่ะ เพลงแรกก็ดึงมาอยู่โอ้รอดสะพานนะครับสะพานไม้ไผ่ช้ำช้อันนี้เขาว่าเอาไว้ให้เวลาขอโทษพวกนักกีฬาทีมจักรยานอ่ะ อันนี้ขอให้มาทีมจักรยานอย่างเดียวนะครับ โอ้เอามาถีจักรยานอย่างเดียว มาปล่อยหนังสิ เอาคลิปนี้ไปสั้นก่อนเดี๋ยวถ่ายคลิปใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปสีเงาครับสวัสดีครับเจอคลิปใหม่